บนโซเชียลแชร์เตือนภัยให้ระวังว่าการไปผ่าฟันคุดนั้นอาจจะทำให้เป็นอัมพาตได้และถ้าใครปวดฟันอย่าเพิ่งไปถอนเพราะจะยิ่งอาการหนักชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับประธานราชวิทยาลัยทันตแพทย์แห่งประเทศไทยครับที่บอกกันว่าผ่าฟันคุดแล้วเสี่ยงอัมพาตได้นี่จริงไหมครับเป็นไปไม่ได้นะครับไม่น่าจะทำให้เกิดเป็นอัมพาตได้จริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะผ่าฟันคุดเนี่ยหมอฟันก็ต้องมีการประเมินแล้วว่าคนไข้มีโรคทางระบบมีปัญหาอะไรไหมแต่ว่าก็มีคนที่ออกมาบอกว่าผ่าฟันคุดแล้วเป็นอัมพาตนะครับเขาน่าจะมีโรคทางระบบอยู่เช่นถ้าคนไข้เป็นโรคหัวใจกล้ามเนื้อขาดเลือดอย่างเงี้ยด้วยความบังเอิญที่โรคทางระบบอันนั้นเนี่ยเกิดขึ้นภายหลังจากการผ่าฟันคุดแต่ถ้าบางกรณีเราก็จำเป็นต้องผ่าฟันคุดนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันมีการติดเชื้อค่อนข้างรุนแรงถ้าไม่ทำเขาอาจจะยิ่งแย่กว่านั้นก็ได้หรือว่าตอนที่ผ่าฟันคุดจะไปโดนเส้นประสาทสำคัญได้ไหมครับเส้นประสาทที่เลี้ยงฟันคุดเนี่ยเป็นเส้นประสาทส่วนปลายเวลาคนเกิดเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยมันเป็นเส้นประสาทที่อยู่ในสมองเป็นระบบของสมองโอกาสยากถ้าตอนที่ร่างกายแข็งแรงดีฟันคุดอาจจะไม่ได้สร้างปัญหาถ้าเราอยู่ในสภาวะที่ร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสหรอกที่เชื้อโรคจะแพร่กระจายไปร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่จะป้องกันอยู่แล้วแต่ถ้าร่างกายอ่อนแอขึ้นมาบริเวณฟันคุดถือเป็นจุดอ่อนได้ถ้าไม่ผ่าออกก็มีการติดเชื้อเศษอาหารเข้าไปติดมีแบคทีเรียลงไปสะสมพอติดเชื้อเสร็จก็กลายเป็นหนองลุกลามไปที่แก้มไปใต้ลิ้นนี่นะครับมันก็จะทำให้ลิ้นยกอุดตันทางเดินหายใจเข้าไปถึงตรงคอด้านหลังก็หายใจไม่ออกอาจจะเสียชีวิตจากการติดเชื้อได้ถ้าอย่างนั้นคนที่มีฟันคุดและป่วยรุนแรงหมอต้องผ่าฟันคุดออกก่อนด้วยไหมครับถ้าป่วยหนักเราไม่มีปัญหาเรื่องติดเชื้อบริเวณฟันคุดเราก็ไม่ทำครับเราก็ให้รักษาภาวะป่วยหนักอันนั้นให้คงที่ก่อนครับแต่ทีนี้มันอาจจะมีบางโอกาสที่ป่วยหนักแล้วก็มีฟันคุดอยู่แล้วก็ดันเกิดมีอาการอักเสบขึ้นมาพร้อมกันมีการติดเชื้อขึ้นมาพร้อมกันอันนี้ก็ต้องมาควบคุมโรคทางระบบก่อนก็เมื่อภาวะเหมาะสมก็ทำการผ่าฟันคุดออกครับดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าคิดสำหรับคนที่ยังเก็บฟันคุดไว้หรือว่าคนที่ไม่รู้ว่าในปากมีฟันคุดเพราะไม่ได้ไปตรวจหมอฟันมักจะแนะนำก็คือให้ผ่าฟันคุดออกตอนช่วงเวลาที่เหมาะสม 17-21 ปีซึ่งตอนนั้นก็จะทำให้การผ่าฟันคุดง่ายขึ้นภาวะซักนั้นก็จะเกิดน้อยครับบางคนบอกว่าปวดแล้วค่อยไปผ่าใช่ไหมครับก็จะยุ่งยากเหมือนกันเพราะว่าเมื่อเราปวดแล้วเนี่ยภายในเราก็กลัวละการทำงานของหมอก็จะลำบากแล้วก็ยาชาอาจจะออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่แต่ก็มีบางคนเตือนว่าถ้าปวดฟันอย่าเพิ่งไปรักษาผมว่ามันเป็นความเชื่อที่ผิดต้องคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราไม่ทำสาเหตุนั้นก็ยังอยู่มันก็ยังมีการติดเชื้อลุกลามขึ้นเรื่อยๆจริงๆแล้วการผ่าฟันคุดจะมีอันตรายไหมครับอย่างที่เคยเล่าลือกันว่าการผ่าฟันคุดจะทำให้ปวดฟันไป 2-3 เดือนเนี่ยอันนี้ไม่จริงนะครับผลแทรกซ้อนจากการผ่าฟันก็เป็นเรื่องปกติซึ่งอาจเกิดขึ้นได้การติดเชื้อปวดแผลหลังถอนฟันที่เรียกว่าภาวะไดซ็อกเก็ตรักษาแป๊บเดียวสัก 5-7 วันก็หายครับมีเรื่องการชาริมฝีปากโอกาสเกิดขึ้นน้อยกว่า 5%ดังนั้นสรุปแล้วที่บอกว่าผ่าฟันคุดจะทำให้เป็นอัมพาตนี่เป็นยังไงครับไม่ควรแชร์ต่อและไม่เป็นความจริงครับดูแลสุขภาพร่างกายให้ทั่วเพราะจุดอ่อนรั่วเพียงเล็กๆก็มีอันตรายถึงชีวิตได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับช่วงก่อนแชร์อยากจะให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะส่งต่อให้คนอื่นเพราะว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดได้นะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์